Maka mai song kana mana kaคือคำนะก็ที่มาแสดงในไลน์จันเอาวิดีโอใน YouTube ไว้เนาะกำหนดลงโปรแกรมก็จันเอาได้นะครับนะมันก็อยากสังกัดเฮ็ดง่ายๆก็ค่ะเนาะเฮ็ดจมูกกันกว่าค่ะเนาะมันแล้วก็เดี๋ยวความเนี่ยค่ะเนาะมาเข้าไล่ของได้ของมันนะคะนะเข้าคู่กับฟิลดิ้งเนี่ยค่ะนะแล้วก็มาที่เว็บไซต์เนี่ยค่ะนะคลิปอันนั้นนะวิธีเนี่ยค่ะนะเอาดิ้งมาเช้าไว้กันนะเช้าไว้กันนะว่ามาจะนั่นนะมันนี่คือสิ่งสำคัญนะครับนะที่เราจัดนะครับนะที่เราจัดนะเดี๋ยวก็มาเลือกเอานะจะได้ใครเป็นวิดีโอแชทอะไรกันนะอันนี้เห็นเป็นไส้กันนะแล้วอินพุตวีเนี่ยก็ได้นะได้จัดแล้วนะครับมากฮะมาเปิดด้วยกันนะให้ต้มยำกันนะนี่ไงกันนะไปชมได้กันนะ